ฝนกำลังตกพอดีจะได้ไม่ตายฝนตกค่ะพายุเข้าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์จะได้น้ำฝนกำลังสวยเลยค่ะก็เลยมาปลูกเพิ่มไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เลยค่ะถ้าใครจะไม่ชอบเลยให้เส้นหน่อยค่ะสวยสุดเหมือนจะไม่รอดเลยค่ะตอนแรกก็สวยๆอยู่พอหลังๆมาก็ไม่รู้เป็นไงเริ่มไม่ค่อยสวยแล้วก็ไม่ออกลูกแต่ออกแล้วเนี่ยลูกเล็กๆเต็มเลยค่ะตัวนี้เป็นสวนสาธารณะนะคะบางคนอาจจะรู้บางคนอาจจะยังไม่รู้นะคะสุกแล้วค่ะ